บ้านก็มีแบบเอลิเมนต์ที่น่าสนใจเยอะนะใช่ค่ะก็เอาวัสดุมาเล่นหลายอย่างเลยค่ะครับแล้วก็ตัวโทนสีต่างๆก็ดูแบบโดดเด่นจากโดยรอบเลยฮะวันนี้ก็มาอยู่กับน้องเมย์นะครับจาก CallCaster ซึ่งก็เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ AAD หรือว่าบริษัทของเพื่อนพี่อาร์ตยุทธด้วยนะใช่ค่ะวันนี้บ้านที่เรามาดูเนี่ยก็เป็นบ้านที่อยู่บนเนื้อที่ดินที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่ามีฟังก์ชันภายในที่น่าสนใจมากเดี๋ยวให้เมย์เริ่มเล่าจากขนาดที่ดินก่อนแล้วก็ความต้องการหรือว่าโจทย์ของเจ้าของเป็นยังไงครับค่ะก็บ้านหลังนี้ที่ดินเนี่ยค่อนข้างจำกัดนิดนึงถ้าเทียบกับตัวฟังก์ชันที่ลูกค้าให้มานะคะที่ดินเนี่ยจะขนาดประมาณ70ตารางวานะคะแต่ว่าโจทย์ที่ได้รับมาจากทางลูกค้าเนี่ยมันค่อนข้างจะมีหลายโจทย์มากเลยค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะคะถ้าสรุปเป็นข้อมีแบบอะไรบ้างอย่างเช่นข้อแรกเลยค่ะลูกค้าเนี่ยอยากทำเป็นอู่ซ่อมรถด้วยแค่โจทย์แรกก็แปลกแล้วค่ะอันนี้คือเป็นเหมือนเป็นอาชีพหรือเป็นอะไรของเจ้าของอยู่แล้วใช่ค่ะก็คืออู่ซ่อมรถเนี่ยจริงๆทางคุณพ่อเนี่ยค่ะทำเกี่ยวกับอู่ซ่อมรถเนี่ยมาตั้งนานละแต่ว่าที่เนี่ยค่ะคุณพ่ออยากให้เหมือนอู่ซ่อมรถเนี่ยมันเป็นเหมือนงานอดิเรกละค่ะคือพื้นที่ในการซ่อมอาจจะไม่ได้กว้างมากใช่เป็นสเกลเล็กลงมาหน่อยใช่ซ่อมได้แค่ทีละคันเลยค่ะคือต้องเป็นรถพิเศษเป็นลูกค้าพิเศษของคุณพ่ออะไรอย่างนี้เนาะถูกต้องประมาณนั้นใช่ค่ะใช่เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยอยากจะให้เป็นเหมือนที่อยู่อาศัยที่มีงานอดิเรกอยู่ในบ้านใช่ค่ะโอเคอันนี้คืออู่ซ่อมรถใช่และอย่างที่2ฮะอย่างที่2เนี่ยก็คือร้านกาแฟค่ะร้านกาแฟด้วยใช่ค่ะอันนี้เราพอมองออกว่าอาจจะเป็นมุมนี้นะถูกต้องค่ะถูกต้องก็คืออยากจะให้มีร้านกาแฟหรือในอนาคตอาจจะทำเป็นเหมือนพื้นที่ให้เช่าไปด้วยค่ะซึ่งให้เช่าอาจจะเป็นร้านค้าขายของอะไรแบบนี้ใช่ค่ะใช่ก็คือเหมือนเป็นหน้าร้านให้เช่าถ้าเกิดว่าวันนึงไม่ได้ทำร้านกาแฟแล้วก็ยังเปิดรับเพื่อให้คนภายนอกเนี่ยมาเช่าพื้นที่นี้ได้ค่ะครับทีนอกจากอู่ซ่อมรถกับร้านกาแฟแล้วซึ่งจริง2อย่างนี้ก็ต้องใช้พื้นที่เยอะมากนะถูกต้องค่ะแล้วก็เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นที่จอดรถเท่าไหร่ด้วยใช่ค่ะแล้วมีฟังก์ชันในแง่ของการเป็นบ้านพักอาศัยด้วยใช่ไหมถูกต้องค่ะก็คือนอกจากจะมีร้านกาแฟมีอู่แล้วเนี่ยค่ะเขาก็ยังมองว่าเขาจะใช้ที่เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยหลักเลยด้วยนะคะทางคุณพ่อเพราะฉะนั้นที่อยู่อาศัยก็จะต้องมีฟังก์ชันครบของการอยู่อาศัยเช่นมีลิฟวิ่งมีห้องกินข้าวมีแพนทรีมีห้องนอนก็เลยจะต้องใส่โจทย์ทั้งหมดเนี้ยเข้ามาในบ้านโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ยากนะแล้วก็ถ้าเราคิดในแง่ว่ามันมีฟังก์ชันที่มีความเป็น Public คนนอกเข้ามาได้กับฟังก์ชันที่เป็น Private ที่เฉพาะคนในบ้านเท่านั้นแค่ลำพังการจัดโซนนิ่งหรือการวางแปลนตรงนี้เมย์เริ่มต้นยังไงฮะอ๋อค่ะเริ่มแรกเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าพื้นที่แต่ละส่วนเนี่ยค่ะเราควรจะใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่เราเลือกเอาพื้นที่ที่เป็น Public Space หน่อยเช่นอู่ซ่อมรถหรือว่าพื้นที่รับรองแขกหรือว่าพื้นที่ร้านกาแฟเนี่ยค่ะอยู่ชั้น1ให้หมดนะคะแล้วเราก็ดันพื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะขึ้นไปอยู่ชั้น2ครับทีนี้การจัดวางของแต่ละฟังก์ชันของเราอะค่ะเราก็เลยเลือกใช้การวางอาคารเนี่ยให้มันเป็นเหมือนก้อนแต่ละก้อนแยกกันหมดเลยค่ะโดยที่ทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่มีผนังเชื่อมกันเลยเพราะว่าการที่เอาผนังมาเชื่อมกันนะคะมันจะทำให้เสียงส่งผ่านถึงกันเนื่องจากร้านกาแฟเนี่ยค่ะเขาก็ต้องการพื้นที่ของเขาอู่ซ่อมรถเนี่ยค่ะมันจะมีเสียงดังนิดนึงพอมันมีเสียงดังเนี่ยค่ะถ้าเราวางติดกันเนี่ยเสียงของอู่มันก็จะเข้าถึงร้านกาแฟแล้วรบกวนกันนะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกก้อนเราก็เลยวางแยกกันหมดเลยนอกจากเรื่องเสียงแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของลมด้วยการที่เราวางแยกกันเนี่ยค่ะตัวลมมันก็จะสามารถโฟล์ผ่านไปได้หมดเลยจริงๆถ้ามองว่าพอมันแยกกันมันก็เหมือนเราอาจจะมีเป็นคอร์ดเล็กๆอะไรอย่างนี้ด้วยว่าใช่ค่ะซึ่งเราอาจจะใส่ต้นไม้หรืออะไรไปอย่างนี้นะใช่ครับทีนี้เดี๋ยวให้เมย์พาดูจากส่วนแรกก่อนเลยก็คืออู่ซ่อมรถตรงนี้คือยังไม่เห็นเลยว่าตรงไหนที่พอจะเป็นอู่ได้ถ้าให้เดาก็คงจะต้องเป็นตรงนี้นะใช่ค่ะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูให้เมย์เปิดอะไรโชว์นิดนึงได้เลยค่ะโอ้อันนี้เป็นอู่ซ่อมรถจริงๆด้วยเนี่ยซ่อนอยู่ถือว่าเป็นอู่ซ่อมรถที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะแล้วก็ซ่อมได้ทีละคันที่เมย์บอกแต่ก็เห็นว่ามีการดีไซน์สเปซให้เป็นแบบดับเบิลวอลลุ่มอ่ะโหฝ้าเพดานสูงมากเลยนะใช่ค่ะใช่เนื่องจากว่าการดีไซน์อู่ซ่อมรถอะค่ะคือการที่เราทำเป็นโถงสูงเนี่ยอย่างแรกเลยคือการที่เราต้องยกรถขึ้นเพื่อซ่อมใต้ท้องรถมีพวกพอยต์อะไรอย่างงี้เนาะใช่ค่ะใช่แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือตรงเนี้ยค่ะข้างบน
เราดีไซน์ให้มันเป็นห้องนอนคุณพ่อเพราะฉะนั้นห้องนอนคุณพ่อค่ะสามารถมองลงมาเนี่ยเห็นรถที่ซ่อมอยู่ได้เลยคือทำเป็นกระจกอะไรนี้ที่มองไม่เห็นตรงนี้ด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะทีนี้ในแง่ของการดีไซน์อย่างหนึ่งที่เห็นว่ามีความน่าสนใจคือมันมองทะลุไปถึงส่วนของคอร์ดด้านหลังค่ะซึ่งไม่แน่ใจว่าห้องด้านหลังนี้เป็นห้องอะไรฮะค่ะก็คือจริงๆห้องด้านหลังนี้ก็คือห้องรับรองแขกที่มาซ่อมรถนี่หรอใช่ใช่ค่ะใช่เราก็เลยวางทั้ง2ก้อนนี้ให้มันอยู่ใกล้กันค่ะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะถ้าคุณแก็บสังเกตเนี่ยเราอยู่ตรงนี้เรามองไปเนี่ยเราแค่รู้ว่ามันมีห้องข้างหลังแต่เรายังมองไม่เห็นเพราะว่าตัวกระจกเนี่ยมันจะสะท้อนกับถนนก่อนนะคะอันนี้เป็นความตั้งใจของเราคือเราอยากให้เวลาเราซ่อมรถหรือมีคนมาเนี่ยค่ะเรามองเห็นรถแล้วแน่นอนแต่ว่าเรามองเห็นต้นไม้ต้นเนี้ยที่แยก2ก้อนเนี้ยเป็นหลักก่อนแต่ให้รู้ว่าลางๆมีห้องข้างหลังแต่เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปดูข้างในอะค่ะเราจะเห็นก้อนห้องอู่ซ่อมรถเนี่ยชัดมากเลยก็คือใช้การสะท้อนของกระจกเนี่ยช่วยสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับด้านหลังเนาะใช่ค่ะใช่ครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่มีความน่าสนใจก็คือเรื่องของวัสดุตอนแรกคือพี่ก็เข้าใจว่ามันเป็นแค่ส่วนของฟาซาดนี้แต่จริงๆแล้วมันก็มีไหลเข้าไปด้านในเหมือนกันอันนี้วัสดุมันเป็นอะไรฮะแล้วทำไมถึงเลือกเป็นอย่างนี้จริงๆอันนี้คือสังกะสีเลยค่ะสังกะสีเลยนะใช่คือสังกะสีทั่วไปที่เราเคยเห็นเลยค่ะเพราะว่าด้วยโจทย์ของบ้านหลังนี้ค่ะคือเราอยากใช้วัสดุง่ายๆที่เห็นได้ทั่วไปแต่ว่าเอามาดัดแปลงให้มันเกิดแบบใหม่ๆตรงอู่ซ่อมรถเนี้ยค่ะเราก็เลยเลือกใช้ตัวสังกะสีเนี่ยมาหุ้มฟาซาดเนี่ยภายนอกเป็นหลักเลยทีนี้พอมาถึงด้านในอะค่ะเราก็เลยใช้เป็นแผ่นสังกะสีเหมือนกันลามเข้ามาด้านในด้วยอันนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนสังกะสีทั่วไปเนอะแต่ว่าจุดที่มันมีความต่างนิดนึงก็คือเรื่องของรอนมันจะถี่หน่อยแล้วก็อาจจะไม่ได้สูงมากเนาะใช่ค่ะใช่แล้วก็เลือกดูรอนที่มันเป็นแบบรอนพิเศษนิดหน่อยค่ะเพื่อให้มันเกิดความวาวเวลามันเจอแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดเป็นแสงและเงาแล้วก็สะท้อนกันไปมานิดนึงแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดพี่ถามในเรื่องของการใช้งานไปนานๆมันมีผลในเรื่องของแบบการขึ้นสนิมหรืออะไรอย่างนี้ป่ะฮะค่ะก็อย่างตัวสังกะสีเนี่ยคือปกติเราก็จะเห็นว่ามันขึ้นสนิมได้ง่ายแต่ว่าถ้าอย่างหลังนี้ค่ะเราก็เลือกใช้รอนที่มันเป็นเกรดพรีเมียมนิดนึงก็คือเป็นวัสดุที่หนาขึ้นแล้วก็มีความพิเศษของตัววัสดุขึ้นที่จะทำให้มันทนตัวสนิมมากกว่าปกติค่ะครับแล้วก็มันจะมีลูกเล่นอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นก็คือการดีไซน์ตัวไลติ้งเนาะให้เป็นแบบเส้นยาวๆแบบนี้เลยฮะใช่ค่ะใช่เพราะว่าตัวไลติ้งที่เราเล่นอย่างเงี้ยคือเราตั้งใจให้มันสะท้อนตัวกับตัวกระจกพอที่มันอยู่ในช่วงกลางคืนแล้วเราเปิดไฟอะค่ะตัวไลติ้งเนี่ยมันจะสะท้อนกับกระจกแล้วเห็นเป็นแบบอินฟินิตี้เข้าไปลึกๆเลยเข้าไปเลยใช่ค่ะพอเห็นอยู่นะแต่ถ้าตอนกลางคืนที่มืดเนี่ยน่าจะยิ่งเห็นชัดขึ้นใช่ค่ะแล้วตัวเส้นนี้มันก็จะวิ่งตั้งแต่ผนังปุ๊บต่อไปตรงฝ้าเพดานใช่ค่ะแล้วจริงๆแล้วมันจะลามไปจนถึงห้องนอนคุณพ่อเลยค่ะอ๋อเหรอใช่โอเคเดี๋ยวนี้เราอาจจะได้ไปเห็นตอนด้านบนนะค่ะครับนี่คือพื้นที่ส่วนแรกเราก็พอเห็นเรื่องของการแยกแบรนด์ที่เป็นก้อนแล้วก็เห็นว่าด้านในเนี่ยมันเกิดลักษณะของคอร์ดที่เมย์บอกว่าลมมันถ่ายเทได้ด้วยแล้วก็เสียงไม่รบกวนกันใช่ค่ะทีนี้เรากลับมาดูฝั่งนี้บ้างที่บอกเป็นคาเฟ่ค่ะจุดที่น่าสนใจที่ตอนแรกพี่มีทักคือเรื่องของประตูตรงนี้แหละใช่ค่ะเดี๋ยวเราเปิดนิดนึงให้ดูอันนี้ทำไมถึงเลือกเป็นลักษณะของประตูแบบนี้ฮะค่ะอย่างที่บอกว่าหลังนี้เราพยายามจะเลือกใช้วัสดุที่หาได้ง่ายเห็นได้ทั่วไปแต่ว่าเราเอามาออกแบบให้มันเป็นลูกเล่นของแต่ละส่วนไปนะคะตัวเหล็กยืดเนี่ยค่ะจริงๆหลักการมันก็คือยังใช้เหมือนบ้านทั่วไปคือมันป้องกันโจรแต่ว่าเราไม่ได้อยากจะหลบซ่อนมันเราอยากจะดึงมันออกมาใช้ให้มันเห็นเป็นฟาซาดอาคารไปเลยในช่วงที่ร้านกาแฟหรือว่าพื้นที่ให้เช่ามันเปิดใช้งานนะคะเราก็แค่เปิดตัวเนี้ยออกโล่งพอตอนกลางคืนที่มันจะปิดเราก็แค่ปิดตัวเนี้ยมาเลยแต่เราอยากให้คนรู้สึกว่ามันคือฟาซาดของอาคารอย่างหนึ่งเหมือนกันซึ่งเวลาปิดก็คือมันจะเป็นเข้ามุมมาแบบนี้ใช่ค่ะแล้วก็จะเลือกปิดเข้ามุมมาเลยครับทีนี้ในส่วนของคาเฟ่มันมีการดีไซน์การเชื่อมโยงภายในภายนอกยังไงบ้างก็ส่วนของร้านกาแฟเนี่ยค่ะก็คือถ้าอย่างที่เห็นด้านหน้าเราตั้งใจให้มันเป็นกระจกใหญ่เลยดึงดูดให้คนภายนอกเนี่ยมองเห็นข้างในนะคะแล้วตัวก้อนกาแฟที่เราแยกออกมาเนี่ยค่ะข้างหลังเนี่ยมันก็คือตัวคอร์ดน้ำตกข้างในพี่พอเห็นแล้วซึ่งเราจริงๆแล้วเราสามารถมองเห็นจากตรงนี้ก็ได้ยิ่งถ้าเราเข้าไปอยู่ข้างในค่ะเราจะเห็นวิวน้ำตกเนี่ยเหมือนแยกกันกับส่วนถนนเลยมันจะอยู่เหมือนเราอยู่อีกโลกนึงเลยใช่ค่ะใช่ครับซึ่งจริงๆอย่างมุมมองในเรื่องของการดีไซน์ตรงนี้มันก็เป็น
แง่คิดในการที่ว่าคนนอกสามารถจะเสพ ถูกต้อง ส่ว ค่ะ นของบ้านนี้ได้ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ เพียงแต่ว่าการที่เราเข้าถึงพื้นที่สีเขียวได้เนี่ยมันก็ได้หลายทาง อาจจะเข้าใกล้มันได้โดยตรง หรือมองเห็นผ่านทางสายตาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะใช่ใช่ ครับทีนี้ในส่วนของก้อนนี้ที่เป็นร้านกาแฟเนี่ยก็จะเห็นว่าฟาสาดด้านบนก็มีความแตกต่างจากอู่ซ่อมรถเมื่อกี้เนาะให้เมย์เล่าครับว่าเป็นวัสดุอะไรทำไมถึงเลือกเป็นแบบนี้ฮะ ก็คือถ้าสังเกตก้อนนี้เราเป็นสังกะสีก้อนนี้เราเป็นเหล็กยืดละข้างบนเนี่ยค่ะเราเลยเลือกเอาวัสดุที่มันใกล้เคียงกันมาใช้งาน แต่ว่าเราหยิบเป็นตัวเมทัลเด็กเนี่ยมาใช้เป็นตัวฟาสาด อย่างตัวเมทัลเด็กที่เมย์ว่านี่คือมันลักษณะเป็นเหมือนเมทัลชีทที่เขาไว้ใช้ทำหลังคาอย่างนี้ป่ะ ใช่ค่ะจริงๆหน้าตาของมันเนี่ยใกล้เคียงกัน อืม คือเมทัลเด็กเนี่ยมันก็คือแผ่นคล้ายๆลอนเหมือนเมทัลชีทเลย แต่ว่าหลักการของเมทัลชีทปกติเขาก็จะมาทำหลังคาหรือว่าอาจจะมีการกุผนังค่ะตัวเมทัลเด็กจริงๆแล้วเนี่ยมันเอาไว้ทำพื้นค่ะมันเป็นเหล็กรองเวลาเราเทพื้นหรือว่าทำพื้นสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะ อย่าง นั้น นี้มันก็ต้องมีความแข็งแรงกว่า ถูกต้องมันก็จะมีความหนากว่าตัวเมทัลชีทเราก็เลือกเอาไอ้วัสดุแบบเนี้ยค่ะมาเล่นกับตัวบ้านด้วยความที่มันมีความเมทัลหน่อยให้มันเข้ากับตัวสังกะสีแต่ว่าเราไม่ได้กุเหมือนเป็นผนังทั่วไปเราก็เอาหน้าตัดของมันนะคะมาใช้เป็นดีไซน์โดยการตัดให้มันเป็นชิ้นสั้นๆแล้วมาวางเพื่อให้มันเกิดเป็นช่องลมซึ่งไอ้ข้อดีของฟาสาดแบบนี้ค่ะเราจะเห็นว่าเราดูจากชั้น1แล้วมองขึ้นมาเนี่ยเราจะมองไม่เห็นข้างในเลยแต่พอเราอยู่ชั้น2แล้วเรามองออกมาค่ะเราจะเห็นวิวข้างนอกชัดเจนโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดเลยแล้วก็การทำแบบนี้ค่ะมันจะทำให้ลมเนี่ยมันผ่านเข้าห้องได้เลยจริงๆก็เหมือนกับเวลาเราเอาอิฐมาวางเป็นแพทเทิร์นอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะแต่เราก็เล่นเปลี่ยนวัสดุใช่ค่ะใช่ทีนี้มันอยู่ที่เรื่องของความลึกในการที่เราตัดมาด้วยใช่ไหมที่ทำให้ระยะการมองเห็นมันแบบสร้างความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้ได้ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าจริงๆถ้ามันยิ่งลึกอะค่ะเวลาเราเงยขึ้นแล้วมองอะค่ะมันจะยิ่งทึบอันนี้เราก็ต้องดูระยะให้มันพอดีกับระดับสายตาเวลามองเข้าไปแล้วมันมองไม่เห็นข้างในครับอันนี้ด้วยความที่มันเป็นลอนเหมือนลูกฟูกแล้วก็ไว้ใช้ทำแบบโครงสร้างพื้นด้วยมันก็เลยแข็งแรงใช่ค่ะเวลามันซ้อนกันก็คือในแง่การติดตั้งนี่มันยากแค่ไหนฮะต้องมีอะไรเป็นแบบเส้นยึดจริงๆการติดตั้งไม่ได้ยากมากค่ะแต่ว่าต้องละเอียดนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องตัดเป็นชิ้นๆเลยแต่ว่าการติดตั้งด้วยความที่มันเป็นเมทัลค่ะมันเป็นเหล็กมันเชื่อมได้เลยค่ะคือเราไม่ต้องมีเหมือนเป็นเส้นเอ็นตรงเป็นแกนแนวตั้งจริงๆมีบางจุดค่ะเพื่อไม่ให้มันพลิ้วเกินไปแต่ว่าไม่ได้ถี่มากขนาดนั้นนะคะครับก็ถือว่าเป็นวัสดุที่มาในโทนแบบเป็นเมทัลเงินเทาๆเหมือนกันนะแต่ก็มีความแตกต่างกันใช่ค่ะครับดูเหมือนเป็นรวงผึ้งอะไรแบบนี้ทีนี้พอเรามองภาษาเนี่ยมันยังมีอีก1จุดก็คือเป็นส่วนตรงกลางจะเห็นว่ามันเป็นก้อนที่ยื่นออกมานะแล้วก็สูงที่สุดเลยด้วยแล้วก็มีการเปลี่ยนวัสดุอีกแล้วอันนี้ทำไมถึงดีไซน์ให้เป็นแบบนี้ค่ะก็คือจริงๆตรงเนี้ยเราอยากให้ก้อนเนี้ยมันนำสายตาเวลาคนที่เข้ามาค่ะจะเห็นก้อนเนี้ยดึงดูดสายตาก่อนแล้วค่อยมองลงมาว่าข้างล่างเนี่ยมีอะไรนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของก้อนที่มันสูงเฉยๆมันส่งผลไปถึงสเปซข้างในที่เราอยากเล่นฝ้าให้มันมีลูกเล่นฝ้าสูงด้วยนะคะแล้วก็ตัวของวัสดุอะค่ะเราก็อยากเบรกของทุกหลายๆวัสดุด้วยวัสดุตรงนี้แหละค่ะอันนี้ก็คือเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตเป็นสีแคดดิ้งนี้ป่ะใช่ค่ะใช่เพื่อมาทำให้มันเหมือนตัดความหยาบความรอบของวัสดุอื่นๆเนี่ยค่ะด้วยวัสดุที่มันวาวครับแล้วก็จะเป็นก้อนสีดำที่แบบว่าโดดขึ้นมาเลยใช่ค่ะครับทีนี้ก้อนสีดำนี้มันก็จะไปลิงก์กันกับประตูตรงกลางตรงนี้นะฮะซึ่งเราเห็นว่าเป็นประตูอีก1บานถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นทางเดินเข้าไปแหละเนาะค่ะประตูนี้ก็คือประตูหลักทางเข้าบ้านเลยเนี่ยแหละค่ะถ้าสังเกตก็คือบ้านนี้มีหลายประตูเพราะว่าเราอยากแยกส่วนร้านกาแฟเราก็มีประตูเข้าอู่ซ่อมรถเราก็มีประตูเข้านะคะแล้วก็อันนี้ก็คือประตูเข้าบ้านซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นประตูสำหรับเจ้าของบ้านเลยไหมที่สามารถตรงเข้าไปได้เลยใช่ค่ะหรือว่าคนทั่วไปก็เข้านี้ได้เหมือนกันจริงๆคนทั่วไปก็เข้าได้เพราะว่าถ้าเข้าส่วนห้องรับรองแขกอะค่ะเราก็เข้าจากตรงนี้เป็นหลักแต่เดี๋ยวเข้าไปข้างในจะเห็นว่าเรามีประตูแยกเข้าไปอีกรอบโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้เมย์พาเข้าไปด้านในได้เลยค่ะครับโอ้
สวนสวยมากเลยฮะอลังการเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนที่อยู่ด้านหลังของคาเฟ่เนาะใช่ค่ะใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราให้เมย์เล่าย้อนนิดนึงดีกว่าว่าพอเปิดประตูเดินเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นโถงทางเดินแคบๆแล้วก็เห็นว่ามีการเล่นวัสดุสองฝั่งที่ไม่เหมือนกันด้วยใช่ค่ะก็คือตอนที่เราเข้ามาเนี่ยโจทย์เราคือเราอยากให้เวลาเดินเข้าเนี่ยมันรู้สึกมืดดูแคบๆหน่อยนะคะโดยที่ผนังฝั่งนึงเราทำเป็นผนังทาสีดำไปเลยกับอีกฝั่งนึงเนี่ยเรายังรามตัวสังกะสีของตัวอู่ซ่อมรถให้รู้สึกว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันคืออู่ซ่อมรถต่อเนื่องเข้ามานะคะพอเราเดินเข้ามามืดๆหน่อยเนี่ยค่ะแล้วเดินเข้ามาจนถึงสวนเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนมันระเบิดสายตาเราค่ะเพื่อให้โฟกัสสวนทั้ง2ฝั่งเลยสวนที่มันอยู่ระหว่างอู่ซ่อมรถกับห้องรับรองแขกแล้วก็สวนที่เป็นจุดเด่นของเราก็คือขอตรงกลางที่อยู่ด้านหลังร้านกาแฟด้วยครับคือพอเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแปลนชัดเจนยิ่งขึ้นว่าก็แบ่งออกเป็นแต่ละก้อนจริงๆก้อนคาเฟ่1ก้อนอู่ซ่อมรถ1ก้อนแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นก้อนห้องรับรองใช่ค่ะแล้วจะบอกว่าสวนเป็นอีก1ก้อนก็ได้ถูกต้องค่ะซึ่งสวนนี้มันทำหน้าที่เป็นวิวหลักให้กับบ้านหลังนี้เลยไม่ว่าจะอยู่ก้อนไหนเนี่ยค่ะเราสามารถมองเห็นสวนนี้ได้เลยใช่ค่ะครับแต่ว่าวิธีการดีไซน์ก็มีความแตกต่างกันถ้าเป็นปกติคอร์ดกลางบ้านหรือคอร์ดในบ้านเขาก็จะไม่ทำอาจจะไม่ได้ทำเบอร์นี้เนาะใช่ค่ะใช่ก็คือถ้าอย่างที่เราเห็นถ้าเรามีคอร์ดขนาดเท่านี้ซึ่งคอร์ดนี้มันไซส์ประมาณ4x6 เมตรเองค่ะคอร์ดเท่านี้ถ้าเราใส่ต้นไม้เนี่ยเราก็ใส่ได้แค่ต้นเดียวเป็นต้นใหญ่ๆ1ต้นประธานทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงได้บ้างให้ตัวสวนเนี่ยมันดูใหญ่กว่านี้นะคะเราก็เลยได้คุณเปิ้ลจากบริษัทบ้านทำสวนนะคะมาช่วย create space นี้โดยที่เราให้โจทย์คุณเปิ้ลไปว่าเราอยากให้สวนเนี่ยมันลามไปจนถึงผนังเนี้ยเลยค่ะซึ่งผนังตัวนี้จริงๆมันก็คือส่วนของบันไดบ้านแล้วแทนที่พื้นที่สวนขนาด6x4เนี่ยมันจะจบอยู่แค่ตรงเนี้ยเราลามสวนขึ้นไปเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนเราได้สวนเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าโอ้โหถ้าสมมุติคนสงสัยเรื่องแบบความชื้นมันจะมีเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ1คือเราทำผนังตัวกันซึมไว้ทั้งหมดทั้งผืนนี้แล้วก็2คือพื้นที่มันเป็นพื้นที่บันไดแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นห้องเก็บของเพราะฉะนั้นเราไม่ได้จะต้องกังวลเรื่องความชื้นที่มันเข้ามาที่ห้องมากนักอยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณเปิ้ลเนี่ยก็ใส่พวกดีเทลการแบบเติมส่วนของรดน้ำไว้ให้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านก็ไม่ต้องคอยมาดูแลอะไรมากค่ะจริงๆก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจแล้วก็มันขยายพื้นที่สวนได้มากขึ้นโดยการไปใช้เป็นลักษณะสวนแนวตั้งแทนใช่แล้วก็อย่างในระดับตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีการดีไซน์โขดหินเป็นน้ำตกลดหลั่นกันไปใช่ค่ะเนื่องจากพอเราลามไปแล้วเนี่ยเราก็อยาก create พื้นที่ตรงเนี้ยให้มันมีเสียงน้ำด้วยเพราะว่าเสียงน้ำก็จะทำให้เรารู้สึกมันอยู่สบายขึ้นนะคะเราก็เลยให้คุณเปิ้ลช่วยทำตรงนี้เป็นเหมือนน้ำตกนอกจากที่เป็นน้ำตกแล้วเนี่ยค่ะคือเราจะรู้สึกเหมือนถ้าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราจะอยู่เหมือนริมตลิ่งริมชายฝั่งของน้ำตกแต่ว่าถ้าสังเกตก้อนเนี้ยค่ะก้อนเนี้ยเราก็อยาก create อีกพื้นที่นึงซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือชานพักบันไดนี่คือชานพักบันไดใช่ค่ะชานพักบันไดของบ้านที่ยื่นออกมาพอยื่นออกมาเนี่ยค่ะมันก็จะเอาตัวน้ำตกเนี่ยค่ะสอดอยู่ใต้นั้นพอสอดอยู่ใต้นั้นเราจะรู้สึกเหมือนถ้าเราไปยืนตรงนั้นนะคะเหมือนเรายืนอยู่บนหน้าผาที่เป็นแบบน้ำตกเพราะว่าก้อนเนี้ยเราก็ทำให้มันเป็นกระจกใสล้อมรอบเลยค่ะไม่มีเฟรมกั้นนอกไปกว่านั้นก็คือถ้าคุณแกสังเกตข้างในมันจะมีคอร์ดอีก1คอร์ดซึ่งคอร์ดตรงเนี้ยเราสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นพื้นที่ของส่วนบันไดก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าเรามองจากตรงนี้เราจะรู้สึกเหมือนคอร์ดนั้นนะคะมันต่อเนื่องกับสวนนี้เลยซึ่งความจริงแล้วมันแยกกันแต่เราอยากให้สวนที่มันมีไซส์เท่านี้มันเหมือนลามเข้าไปอยู่ข้างในที่ให้สวนมันขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะอันนี้ส่งผลชัดเจนในเรื่องมุมมองถูกต้องค่ะถ้าตรงนั้นมันไม่มีคอร์ดหรือเป็นผนังทึบไปเลยเนี่ยมันดูตันกันเนาะใช่อันนี้มันยังดูลึกมากเลยใช่ค่ะแล้วมันก็จะเห็นแสงที่ทะลุลงมาจากช่องแสงด้านบนของคอร์ดนั้นด้วยเป็นช่องแสงของบันไดเลยค่ะครับทีนี้อยากรู้ก่อนเลยว่าแล้วไอ้ตรงชานพักเนี่ยคือเป็นพื้นที่ของเจ้าของบ้านแล้วไหมหรือว่าคนที่มาคาเฟ่เนี่ยเขาสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่าค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นพื้นที่ของเจ้าของบ้านแต่ว่าเราดีไซน์ให้ตรงเนี้ยเราเข้าใจว่าคนภายนอกที่มาเห็นตรงเนี้ยก็อยากที่จะเดินขึ้นไปดูนะคะเพราะฉะนั้นเรามีการทำแมททีเรียลตัวพื้นของบันไดตรงเนี้ยให้มันต่อเนื่องเป็นส่วนเดียวกับพื้นที่พับบิกอยู่เพื่อให้คนเนี่ยค่ะสามารถ
ยังขึ้นไปใช้ถ่ายรูปเล่นหรือนั่งเล่นอะไรตรงเนี้ยได้แต่หลังจากชานพักเนี้ยขึ้นไปแล้วอะค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของเจ้าของบ้านละบนชั้น1เองเนี่ยมันก็จะมีความคาบเกี่ยวว่าเป็นพับลิกที่คนทั่วไปเดินไปเดินมาได้เพราะว่าไอ้ส่วนห้องรับรองนี้ก็คือเป็นแขกที่มาซ่อมรถด้วยใช่ค่ะใช่แล้วก็ในส่วนพื้นที่บริเวณสวนน้ำตกนี่เองจะเห็นว่าด้านข้างก็มีการเอาฟาสาดที่เป็นรวงผึ้งเมทัลเด็กมาใช้อีกด้วยใช่ไหมใช่ค่ะใช่ข้อหนึ่งเลยคือเรื่องของตัวฟาสาดเนี้ยค่ะเราอยากเอามากั้นบาร์รี่กับเพื่อนบ้านนิดนึงแต่ถ้าสังเกตอะค่ะตัวฟาสาดเนี้ยเรายังยินยอมให้มองเห็นเพื่อนบ้านได้โชคดีที่ฝั่งของเพื่อนบ้านนะคะจะเป็นผนังขาวๆเรียบๆไม่ได้มีช่องหน้าต่างอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพอไม่มีช่องหน้าต่างเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง privacy แต่ว่าเราเอาตรงนี้มาช่วยกันสายตาได้บ้างนิดหน่อยนะคะแล้วก็ข้อดีก็คือมันจะช่วยเป็นเหมือนแบล็คกราวด์ให้กับสวนนี้ด้วยแล้วก็มันจะทำให้แสงเนี่ยยังผ่านได้ลมผ่านขอดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกั้นเป็นผนังทึบเลยครับแต่ถ้ามองอะไรเงี้ยเชิงภาษาสถาปัตย์ที่มันต่อเนื่องกับด้านหน้าเหมือนมันล้อมเข้ามาอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะใช่ค่ะใช่ตรงนี้ได้เห็นสวนนี้แล้วให้พูดถึงสวนฝั่งนี้นิดนึงครับอันนี้คือเลือกเป็นต้นอะไรฮะค่ะฝั่งนู้นเนี่ยเราใช้เป็นต้นเสม็ดแดงค่ะคุณเปิ้ลก็พยายามช่วยเลือกที่มันเป็นต้นที่มันเป็นกอหลายๆก้อนหน่อยเพื่อให้มันสอดรับกับพื้นที่2พื้นที่ที่มันจะไม่ได้เห็นเป็นแค่ลำต้นเดียวเนื่องจากว่าต้นนี้ถ้าเราอยู่ที่ตรงอู่ซ่อมรถกับอยู่ที่ห้องรับรองแขกอะค่ะเราจะมองเห็นส่วนของลำต้นเนี่ยเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราพยายามเลือกให้เป็นลำต้นที่มันมีแผ่กิ่งออกไปเยอะหน่อยต้นนี้มันจะเป็นบาร์รี่แยกระหว่างห้องรับรองแขกกับอู่ซ่อมรถเลยเวลาเราอยู่ที่ห้องรับรองแขกอะค่ะคือเราอยากให้แขกค่ะเขานั่งมองเห็นรถเขาได้ในระหว่างซ่อมเลยแต่เราไม่อยากให้เขารู้สึกเหมือนแบบเขานั่งอยู่ในอู่ซ่อมรถเราอยากให้เขารู้สึกเหมือนเขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นแล้วก็มีสวนขั้นกลางระหว่างเขากับรถครับจริงๆเสม็ดแดงโดยทั่วไปที่เห็นนะมันก็จะเป็นแบบลำต้นอาจจะใหญ่กว่านี้เนาะมีความหนาใหญ่กว่าแล้วก็ฟอร์มมันจะมีความแบบเนี่ยคดเคี้ยวอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นการเลือกใช้เสม็ดแดงอีกรูปแบบหนึ่งค่ะแล้วพวกควันเคิร์นอะไรนี่คือเป็นระบบทำแดร์ไอซ์ปกติเลยค่ะก็คือทางคุณเปิ้ลเนี่ยก็ช่วยแบบว่าคือเราอยากให้รู้สึกเหมือนน้ำตกเนี้ยค่ะมันต่อเนื่องไปจนถึงสระนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันแยกส่วนกันแหละค่ะแต่ตอนแรกพี่เกือบเดินลงไปเหมือนกันนะเพราะเห็นแบบว่าควันมันเยอะไงเดินไปนี่แบบเปียกแล้วใช่ค่ะแล้วพอฝั่งเนี้ยเรามีควันและที่เราอยากลามมาตรงน้ำเราก็เลยเหมือนให้ควันเนี่ยค่ะมันลามไปถึงตรงนี้ด้วยแล้วมันก็จะอยู่เลี่ยผิวน้ำแต่ก็ถือว่าช่วยสร้างบรรยากาศคนมาคาเฟ่นะก็เป็นอีกฟิลหนึ่งที่เพิ่มบรรยากาศให้กับร้านได้โอเคเดี๋ยวให้เมย์พาไปดูส่วนรับรองตรงนี้หน่อยได้เลยค่ะตอนนี้เมย์ก็พามาอยู่ในพื้นที่ส่วนรับรองสำหรับแขกที่มาซ่อมรถนะใช่ค่ะจริงๆแล้วตรงนี้มองว่ามันเป็นพื้นที่แบบว่ามัลติฟังก์ชันอะไรอย่างนี้ก็ได้ป่ะฮะใช่ค่ะที่จะเห็นว่าแบบมันยังโล่งๆอยู่อย่างเงี้ยก็คือจริงๆพื้นที่ตรงนี้มันถูกออกแบบเป็นหลายกิจกรรมมากเลยคือในปกติมันอาจจะเป็นห้อง living room ของบ้านเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าในช่วงเวลาที่มีแขกคุณพ่อหรือว่ามีใครเอารถมาให้คุณพ่อเนี่ยค่ะก็คือใช้ตรงนี้เป็นห้องรับรองแขกรวมถึงมันเป็นโชว์รูมด้วยพี่แกจะเห็นว่ามันจะมีแบบชั้นโชว์ของที่เป็นแบบอะไหล่หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับรถตัวโต๊ะทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราออกแบบให้มันนอกจากเป็นโต๊ะทานข้าวแล้วอะค่ะมันเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่เวลาลูกค้ามาแล้วนั่งกินชานั่งกินกาแฟตรงนี้รวมไปถึงอะค่ะมันยังเป็นเหมือนแบบโต๊ะทำงานได้ด้วยเพราะที่พี่แกเห็นว่ามันบางๆแบบนี้ความจริงเราแบบซ่อนปลั๊กเข้าไปข้างใต้โต๊ะด้วยอ๋อเหรอใช่ค่ะเพื่อที่แบบมันสามารถเป็นโต๊ะทำงานได้เลยแต่ว่าเราอยากออกแบบให้โต๊ะเนี้ยมันดูเบาๆบางๆเพื่อให้ห้องเนี่ยค่ะมันดูโล่งมากที่สุดอันนี้วัสดุมันเป็นไรจริงๆจะเห็นว่ามันมีขนาดเนี่ยแบบว่าพอดีกับไอ้ส่วนหน้าบานนี้ด้วยเนอะแล้วก็ดีไซน์เป็นแบบเหมือนเป็นเงามันดำๆเหมือนกันเลยตรงเนี้ยมันก็คือกระจกเงาดำที่เราอยากทำให้มันต่อเนื่องกับผนังเลยเราก็จะรู้สึกเหมือนมันเป็นแผ่นบางๆยื่นออกมาจากผนังเท่านั้นเองแล้วก็ทำให้มันดูลอยด้วยการใช้ขาโต๊ะที่เป็นกระจกใสมันก็จะดูกลืนไปเลยนะคะ
แต่ถามว่ามันบางแบบเนี้ยความจริงเราก็มีซ่อนตัวโครงสร้างเอาไว้ใต้โต๊ะเพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงนะคะแต่จะเพิ่มดีเทลนิดหน่อยเพื่อให้ส่วนบางของกระจกมันยื่นออกมาค่ะก็คือถ้าสังเกตวัสดุห้องเนี้ยหลักๆเราจะใช้วัสดุก็คือพื้นเนี่ยก็จะเป็นปูนอยู่แล้วเพราะว่าปูนเนี่ยค่ะคือเราเผื่อว่ามันสามารถแบบยินยอมให้มันเลอะเทอะได้บ้างกรณีที่แบบมีช่างหรือว่าคุณพ่อใช้งานส่วนอู่แล้วเข้ามาตรงนี้มันอาจจะมีเลอะเทอะได้แล้วก็การใช้เหล็กเข้ามาช่วยก็คือเพลทเหล็กชั้นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันคืออยากให้มันดูดิบๆหน่อยแล้วก็ดูแลง่ายๆรวมไปถึงจุดหลักของห้องนี้เลยคือกระจกเงาดำจริงๆแล้วเราตั้งใจให้มันสะท้อนตัวสวนข้างหลังถ้าสังเกตคือตอนนี้เราไม่ได้หันไปมองสวนเลยเราหันไปมองกระจกแต่เราจะเห็นสวนข้างหลังเต็มๆเลยใช่ค่ะเวลาแขกมาเนี่ยค่ะนอกจากเขาจะนั่งมองแล้วเห็นสวนเนี้ยแล้วด้วยเขาก็จะเห็นสวนฝั่งซ้ายแล้วก็เห็นสวนที่รถเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นสวนอยู่รอบๆตัวเขาครับแล้วตรงนี้จริงๆด้านหลังก็คือเป็นพื้นที่เก็บของด้วยป่ะครับใช่เลยค่ะตรงนี้เราก็เบิ้ลออกมาเป็นตู้เก็บของทั้งหมดเพื่อเก็บความไม่เรียบร้อยเวลาเก็บของที่อะไรที่อยากจะไม่โชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะครับเมย์ก็พาเดินขึ้นบันไดมานะครับค่ะอันนี้ก็จะเป็นการขึ้นจากชั้น1มาชั้น2แล้วเรามาอยู่ตรงชานพักซึ่งให้เมย์เล่านิดนึงถึงเรื่องของการเปลี่ยนวัสดุก็อย่างที่บอกว่าพื้นปูนเนี่ยเราใช้ในส่วนของพื้นที่ Public ละเราก็ใช้จากห้องรับรองแขกลามขึ้นมาถึงบันไดที่เป็นตรงชานพักแล้วหลังจากพื้นที่ตรงเนี้ยขึ้นไปพื้นที่ชั้น2เนี่ยค่ะบันไดส่วนจากชั้นพักขึ้นมาเนี่ยเราค่อยเปลี่ยนวัสดุเป็นตัวพื้นไม้สีดำแทนเพื่อเหมือนเบรกว่าโอเคมันกำลังเป็นพื้นที่พักอาศัยด้านบนแล้วนะคะทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นเรื่องของวัสดุที่มันต่อเนื่องกันมาก็คือผนังส่วนห้องรับรองที่มันมาจนถึงโถงบันไดตรงนี้ใช่ไหมค่ะใช่อย่างที่บอกพอเราทำปูนให้มันเป็นส่วนพื้นที่ Public แล้วตัวผนังเราก็ยังดีไซน์ให้มันตามล้อกันมาด้วยนะคะตัวกระจกเงาดำเนี่ยเราทำให้มันไปอยู่ชิดกับตัวราวกันตกบันไดเพื่อที่เวลาเราขึ้นบันไดจากชั้น1ขึ้นมาชั้นพักเนี่ยค่ะเราจะรู้สึกว่ามันลึกขึ้นบันไดกว้างขึ้นนะคะนอกจากนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตัวกระจกเนี้ยมันจะสะท้อนสวนได้ด้วยแม้กระทั่งตอนเดินลงอะค่ะครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนต่อได้ค่ะครับเป็นตู้เก็บของแบบเฉียงบิดแกนเลยนะใช่ค่ะนี่ก็เหมือนกันเท่เลยนะอันนี้ก็คือเป็นห้องนอนแรกบนชั้น2จริงๆให้เมย์พูดถึงภาพรวมของแปลนชั้น2นิดนึงครับค่ะก็คืออย่างชั้น2อะค่ะเราก็มองว่ามันเป็นพื้นที่อยู่อาศัยเลยเพราะฉะนั้นโจทย์อะค่ะของบ้านหลังเนี้ยคือเราทำให้ห้องนอนเนี่ยมันเป็นเหมือนคอนโด2ห้องค่ะเป็นห้องลูกชายกับห้องคุณพ่ออย่างคอนโด2ห้องที่เมย์บอกคืออย่างห้องลูกชายเนี่ยค่ะก็จะเป็นคอนโดที่มี1ห้องนอนหมายความว่าเข้ามาก็จะมีส่วน living ส่วน pantry พื้นที่ใช้งานปกติแล้วก็มี1ห้องนอนกับห้องน้ำคอนโดนะคะห้องคุณพ่อก็เหมือนกันห้องคุณพ่อเราก็วางเป็นมีพื้นที่นั่งเล่นกินข้าวทำอาหารได้แล้วก็มีห้องนอน2ห้องนอนอันนั้นเป็น 2 bedroom ไปใช่ค่ะแล้วก็2ส่วนเนี้ยคอนเซปต์มันข้างล่างเลยค่ะก็คือเราไม่ทำผนังให้มันติดกันเลยแยกก้อนกันด้วยใช่ค่ะห้องนี้ก็คือก้อนของข้างหลังจริงๆถ้าเรามองว่าพื้นที่ด้านล่างเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่มันจะเป็น Public ไปเลยก็ได้นะใช่ค่ะทั้งรองรับลูกค้าร้านกาแฟและลูกค้าซ่อมรถดังนั้นด้านบนนี้เองอ่ะเขาก็ควรต้องใช้ชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องลงไปข้างล่างใช่ค่ะถ้าเกิดจะกินเกินอะไรตรงนี้ก็คือได้หมดเลยใช่ครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มาเต็มที่นะเพราะเขากำลังจะเข้ามาอยู่แต่เราพอเห็นแล้วแหละว่าเนี่ยตรงนี้มันมีเป็นส่วนของเคาน์เตอร์นะแล้วก็เป็นเหมือนเป็น pantry ใช่หรือจะบอกว่าเป็นครัวก็ได้ถ้าตามแบบในคอนโดแล้วตรงนี้เองก็เป็นกินข้าวได้หรือจะวางโซฟาอะไรก็ยังพอได้ใช่ค่ะใช่เป็นไซส์มาตรฐานคอนโดเลยค่ะครับทีนี้ส่วนตรงนี้ที่เป็น
ช่องแสงเห็นว่ามันไม่ได้ว่าเป็นเพียงแค่แนวผนังอย่างเดียวด้วยมันขึ้นไปถึงด้านบนทำไมถึงดีไซน์ลักษณะนี้ก็คือจริงๆห้องนี้มันเกิดจากการตอนดีไซน์ตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นหน้าต่างห้องธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแต่พอเรามาดูที่หน้างานเนี่ยแล้วห้องนี้มันค่อนข้างชิดกับเพื่อนบ้านอยู่พอสมควรเลยถ้าพี่แกมหันไปก็คือข้างหลังก็คือเพื่อนบ้านแหละใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยลองปรับทิศทางของหน้าต่างบ้านที่ทำยังไงก็ได้ให้เรายังมีหน้าต่างอยู่แต่ว่าไม่มองเห็นเพื่อนบ้านเราก็เลยปรับมุมเฉียงองศาของตัวหน้าต่างเนี่ยให้มันโฟกัสไปทิศทางที่ข้างหลังเนี่ยเป็นพื้นที่ดินสวนเป็นสวนเลยพอเราดีไซน์ตัวหน้าต่างเฉียงแล้วเนี่ยค่ะเราก็เลยครีเอทพื้นที่ให้ลูกค้าเป็นเหมือนสกายไลท์ไปด้วยตรงนี้มันก็เลยเป็นเหมือนพื้นที่เบย์วินโดว์นั่งเล่นได้เป็นในตัวเบาะเบอะเลยมาวางก็ได้ใช่แล้วก็นอกจากนั้นมันก็คือเหมือนเล่นระดับฝ้าเพดานแทนที่เราจะเป็นห้องคอนโดทั่วไปที่มีฝ้าเพดานสูงประมาณ 2.7 เนี่ยค่ะเราก็เล่นดับเบิลวอลลุ่มนิดหน่อยให้ฝ้ามันสูงขึ้นไปหน่อยตรงสกายไลท์เพื่อเป็นลูกเล่นของห้องนี้แล้วก็รู้สึกว่าห้องมันโอโถงขึ้นครับซึ่งจริงๆไอ้ลักษณะการที่เราบิดในเรื่องของช่องแสงตรงนี้มันก็นำมาสู่ตู้เก็บของตัวนี้ถูกต้องค่ะใช่พอมันเกิดเป็นช่องนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์หรือว่าตัว pantry เนี่ยค่ะมันเล่นอะไรกับห้องนี้ได้บ้างหลักๆเนี่ยพื้นที่ใช้งานเราต้องออกแบบให้มันใช้งานได้ตามปกติคือเราก็ไม่ได้ไปเฉียงตัวเคาน์เตอร์ใช้งานที่เป็นเตาไฟฟ้าหรือว่าซิงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมาตรฐานแต่เราไปเล่นตู้ลอยเพิ่มพื้นที่เก็บของในห้องนี้แล้วก็เล่นตัวตู้ให้มันเฉียงมารับกับตัวหน้าต่างเนี้ยค่ะเวลาเราเข้าห้องมาเปิดเข้าห้องมาตัวตู้เนี้ยมันก็จะเหมือนนำสายตาให้มาโฟกัสที่ช่องหน้าต่างช่องนี้ครับแล้วส่วนของห้องนอนล่ะค่ะคือก้อนห้องนอนเนี่ยมันก็ถูกวางอยู่เหนือห้องรับแขกข้างล่างนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นมุมมองของห้องนอนที่เราตั้งใจวางไว้คือเราอยากให้ห้องนอนนะคะมองไปเห็นตัวอู่ซ่อมรถด้านล่างด้วยเหมือนกันโดยที่เห็นเสม็ดแดงที่มันแทรกระหว่างอู่ซ่อมรถกับตัวห้องนอนเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างลูกชายเนี่ยก็คือช่วยคุณพ่อทำในเรื่องของส่วนอู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้บางทีลูกชายอยู่ห้องนอนมองลงไปเห็นคุณพ่อซ่อมรถอยู่ข้างล่างแต่เราไม่ได้รู้สึกเหมือนมันติดกันซึ่งก็มีข้อดีในแง่ของการที่ก็มีปฏิสัมพันธ์กันใช่ค่ะแต่ข้อเสียคืออาจจะโดนเรียกไปใช้งานบ่อยเฮ้ยลงมาช่วยหน่อยอะไรอันนั้นปิดม่านเอาปิดม่านใช่ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวตรงนี้เราไปดูห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ครับตอนนี้เมย์ก็พามาดูอีกหนึ่งห้องนอนบนชั้น2นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องของคุณพ่อนี่ที่บอกว่ามันเชื่อมกับอู่ซ่อมรถเนี่ยนะฮะใช่เลยค่ะใช่เลยเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้เลยจริงๆตัวฮอยยกรถเนี่ยค่ะมันสามารถยกตัวรถขึ้นมาให้สูงจนถึงระดับที่เรามองเห็นตัวรถได้เลยโดยที่ไม่ใช่มองแค่หลังคารถค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ห้องนี้เราก็มองมาแบบเป็นฮอยที่มันยกรถสูงมันก็สามารถแบบเห็นตัวรถได้เลยจากตรงนี้แล้วก็หน้าต่างตรงเนี้ยค่ะมันก็เปิดได้หมายความว่าคือเราเปิดเพื่อให้มีราวกันตกกั้น1ชั้นแล้วก็ยื่นหน้าลงไปคุยกับช่างหรือคนข้างล่างได้เลยโดยที่พ่อไม่ต้องเดินลงไปเลยค่ะสั่งงานช่างอะไรอย่างนี้ได้ด้วยใช่ค่ะคือนึกถึงแบบจริงๆมันเคยมีบ้านในโครงการที่พี่ไปถ่ายมาเนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบซุปเปอร์คาร์การาจที่เป็นฟีลแบบแมนเคฟครับก็คือเอารถเสียบเข้ามาจอดในแบบพื้นที่นั่งเล่นของเราเลยอันนี้ก็ได้อารมณ์ความรู้สึกนั้นเหมือนกันใช่ค่ะแต่นี้จะเท่กว่าที่ว่ารถมันยกขึ้นมานะขึ้นมาเท่าชั้น2เราเลยแล้วก็ตื่นนอนมานั่งอยู่ตรงมุมนี้ก็สามารถมองเห็นได้ด้วยก็เป็นการเติมเต็มไลฟ์สไตล์ความชอบอีกแบบนึงเดี๋ยวให้เมย์เล่าก่อนเพราะว่าดีไซน์ห้องนี้ในแง่ของอินทีเรียพอเข้ามาก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างจากทั้งหมดที่เราเห็นมานะเป็นผนังแล้วก็นี้คือเป็นลามิเนตลายไม้ป่ะฮะใช่ค่ะจะดูมีความแบบอีกโทนนึงเลยก็คือด้วยความที่มันเป็นห้องนอนของคุณพ่อค่ะคุณพ่อก็อยากให้แบบอยู่สบายเป็นโทนที่เรียบๆสบายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเลือกใช้โทนที่มันตัดกับตัวบ้านเลยเป็นโทนขาวแล้วก็เป็นโทนไม้สีสว่างแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยมันก็คือพื้นที่หลักที่เอาไว้แบบทานข้าวหรือว่านั่งกินข้าวกับครอบครัวเนี่ยคือห้องนี้เลยใช่ค่ะเราก็เลยเลือกใช้ตรงวัสดุที่เป็นตรงพื้นตรงบริเวณที่แบบเป็นโต๊ะกินข้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ยังเป็นตัวกระเบื้องสีขาวอยู่มันจะได้ทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่าย
ส่วนที่เป็นโซนห้องนอน2ห้องเนี่ยค่ะก็เลยตัดด้วยวัสดุที่เป็นโทนไม้เพื่อแบ่งโซนกันแต่ก็จะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่กว่าเมื่อกี้ชัดเจนเลยเพราะอย่างที่บอกมันให้นึกว่าเป็นเหมือนคอนโดที่เป็น 2 bedroom นะใช่ค่ะแต่ก็ยังคงมีฟังก์ชันมีเคาน์เตอร์มีตรงนี้ทำอาหารได้นะครับแล้วก็ประตู2บานที่เราเห็นนี่ก็คือ2ห้องนอน2ห้องนอนใช่ค่ะแล้วก็มีห้องน้ำแยกด้วยเราก็อยากเล่นสเปซให้มันไม่รู้สึกว่ามันทั่วไปถ้าสังเกตฝ้าสูงที่พี่แกเห็นนะคะก็คือมันก็คือก้อนข้างหน้าที่พี่แกถามเมย์ว่าก้อนกลางที่เป็นแคดดิ้งเนาะใช่ค่ะมันก็จะลิงก์มาส่วนห้องคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะที่เราอยากเล่นตัวฝ้าด้วยเหมือนกันให้มันไม่รู้สึกเหมือนฝ้าเป็นฝ้าห้องทั่วไปมีการเล่นสเปซให้มันรู้สึกโอดโหงขึ้นนะคะตัวไฟที่เราเล่นนะคะแล้วก็เล่นไลติ้งด้วยก็คือเราอยากให้เวลาเปิดประตูห้องคุณพ่อเข้ามาเนี่ยเห็นไฟที่มันนำสายตาเรามาปุ๊บไปมองเห็นตัวอู่ซ่อมรถแล้วไฟของอู่ซ่อมรถอะค่ะเราก็เล่นให้มันต่อเนื่องกันไปด้วยแล้วก็เพื่อโฟกัสสายตามองลงไปข้างล่างได้ครับไฟมันก็จะต่อเนื่องไปส่วนของตัวโต๊ะทำงานได้ด้วยอันนี้มาจบลงที่โต๊ะทำงานซึ่งก็คือเป็นฟังก์ชันแบบเวลาสมมตินั่งอ่านหนังสือหรือทำอะไรอยู่เนี่ยมันก็พอจะส่องได้ส่วนนี้ใช่ค่ะใช่เมื่อกี้พี่อยากเห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้มุมของผนังตรงก้อนนี้เนี่ยมันยังมีส่วนของแคดดิ้งที่มันตามเข้ามาด้วยเนาะใช่ค่ะมันเหมือนแบบว่าก็ยังคงการเชื่อมโยงของตัววัสดุข้างนอกแล้วก็แยกก้อนกันว่าโอเคซ่อมรถเนี่ยข้างนอกเป็นสังกะสีข้างในก็สังกะสีเนาะใช่ค่ะส่วนตรงกลางนี้ข้างนอกเป็นแคดดิ้งตรงนี้ก็แคดดิ้งเหมือนกันถูกต้องอะค่ะตัววัสดุมันก็จะลามไปถึงตัวฟาซาดด้วยที่เราเห็นจากข้างนอกค่ะฉะนั้นห้องพ่อเนี่ยจะเห็นวัสดุทั้งหมดของบ้านเลยแล้วก็ใน2ห้องนอนเนี่ยมันจะมีห้องนอนหนึ่งที่มองเห็นขอดตรงกลางขอดน้ำตกด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะห้องนอนเนี่ยมันก็จะได้2วิวเหมือนกันอย่างห้องนอนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่เห็นวิวหน้าบ้านเห็นตัวฟาซาดเนี่ยเหมือนกันนะคะซึ่งเป็นห้องนอนรองเอาไว้เป็นห้องสำรองแล้วก็อีกห้องนึงคือห้องนอนคุณพ่อหลักๆห้องนี้ก็คือเราโฟกัสให้เห็นวิวสวนกลางบ้านของเราอย่างชัดเจนเลยครับหลังจากที่ได้ดูครบแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่กันตรงมุมนี้นะซึ่งเป็นมุมชานพักที่ยื่นมานะครับก็น่าจะเป็นมุมหนึ่งที่เป็นมุมไฮไลท์ที่สุดของบ้านอยากจะให้เมย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าหลังจากที่ได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้แล้วเนี่ยมีมุมมองหรือมีแง่คิดอะไรที่อยากจะแชร์ให้กับคนอื่นที่เขาดูบ้านหรือกำลังทำบ้านอยู่บ้างไหมครับค่ะการทำบ้านหลังนี้เราก็เรียนรู้ว่าเราสามารถวางฟังก์ชันโดยที่เราดึงประโยชน์ของพื้นที่ดินมาให้ใช้ได้มากที่สุดเนี่ยยังไงได้บ้างอย่างเช่นนะคะอย่างที่เมย์บอกว่าเมย์พยายามวางแยกก้อนก็จริงแต่การวางแยกก้อนมันไม่ใช่แค่เรื่องของผนังที่มันไม่ติดกันแต่มันจะทำให้รู้สึกเหมือนบ้านหลังเนี้ยมันมีมิติที่เรามองไม่เห็นมีช่องทางเดินหรือทางมองที่ดูเหมือนมันจะลึกออกไปทำให้เรารู้สึกเหมือนบ้านมันมีสเปซที่เราคิดไม่ถึงอีกเยอะแทรกอยู่ทั้งจริงๆมันก็มีพื้นที่อยู่เท่านี้ค่ะรวมไปถึงเหมือนการจัดวางสวนเนี่ยแหละค่ะที่เมย์พยายามบอกว่าเรามีพื้นที่อยู่เท่านี้เราจะทำยังไงให้ตัวสวนเนี่ยมันดูใหญ่มันดูกว้างเราไม่มองแค่แนวราบของแปลนละเราต้องมองแนวตั้งของผนังมาช่วยด้วยละเพื่อทำให้พื้นที่ที่มีอยู่จำกัดของสวนเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นมาได้อีกเยอะเลยนะคะแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ทำให้ดูใหญ่ไอ้ผนังผืนนี้มันเป็นประโยชน์ให้กับห้องอื่นๆได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นพื้นที่เท่านี้เราทำให้ทุกห้องเนี่ยมีวิวของตัวเองมีสวนของตัวเองได้เห็นวิวที่ไม่เหมือนกันเลยในทั้งหลังเราก็จะรู้สึกเหมือนบ้านมันใหญ่ไปเองทั้งที่จริงๆแล้วมันคือคอร์ดเดียวกันเลยเนี่ยแหละค่ะแต่มองจากหลายๆมุมมองค่ะบ้านหลังนี้ก็อยากให้มันเป็นเหมือนแนวทางความคิดของคนอื่นๆว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากมีบ้านเราไม่ได้จำเป็นจะต้องมองว่ามันคือบ้านอย่างเดียวละเพราะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของบ้านที่ดึงฟังก์ชันหลายๆอย่างเข้ามาอยู่รวมกันก็ได้หลายๆคนทำงานที่บ้านก็มองว่ามันคือโฮมออฟฟิศแต่โฮมออฟฟิศมันอาจจะไม่ใช่แค่ออฟฟิศที่เป็นแบบโต๊ะทำงานนั่งทำงานละมันคือโฮมออฟฟิศที่ได้ทำงานอดิเรกที่เราอยากทำที่เหนือไปกว่าแค่ห้องออฟฟิศธรรมดาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่เราเข้าใจก่อนแล้วแหละว่าพื้นที่นั้นจะถูกใช้งานแบบไหนบ้างแล้วก็ circulation ในการ
สัญจรเนี่ยมันจะแบ่งแยกความเป็น Public กับ Private ยังไงการใช้งานแบบไหนที่จะไม่ทับซ้อนกันหรือว่าโอเคเราให้มันทับซ้อนกันได้แต่ว่ามีการแบ่งแยกช่วงเวลาที่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่เลยค่ะครับไม่แน่บ้านหลังนี้ก็จะทำให้หลายๆคนเห็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉันมีบ้านหลังต่อไปเนี่ยฉันก็กล้าที่จะเอาพื้นที่บางพื้นที่ใส่เข้ามาในบ้านมากขึ้นนะใช่ค่ะก็อาจจะทำให้เราสนุกได้มากขึ้นด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่มันมีการเติมเต็มด้วยไลฟ์สไตล์หรือว่าความชอบมากขึ้นด้วยใช่ค่ะครับ